กับเป้ที่ Jessie Skate Channel วันนี้นะคะเป้จะมาทำเมนูขาหมูทานกับข้าวก็คือข้าวขาหมูนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป้จะนำสูตรของประเทศไต้หวันกับประเทศไทยมารวมกันค่ะนอกจากนั้นนะคะเป้จะใช้โค้กมาเป็นวัตถุดิบหลักค่ะพูดถึงข้าวขาหมูนะคะน้ำลายก็ไหลเลยงั้นเรารีบไปดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องทำความสะอาดขาหมูของเราก่อนได้เริ่มต้นในการที่จะใช้น้ำเย็นแล้วก็ต้มจนกว่ามันเดือดค่ะเราก็จะต้มช้าๆนะคะแล้วก็ให้มันเดือดจริงๆมันค่อนข้างเหม็นกลิ่นสาบไปก็เลยต้มไปประมาณ 2-3 ครั้งนะคะแต่วิธีเหมือนกันต้มเสร็จแล้วเราก็เทน้ำออกแล้วก็เทน้ำออกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้น้ำเย็นมาล้างๆแล้วเราก็พักมันไว้ข้างๆนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นขนอะไรต่างๆเนี้ยสามารถที่จะใช้วิธีการเผาขนออกให้ได้นะคะเพราะว่าเวลาที่เรากินแล้วมันมีขนก็ texture ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ตอนนี้เราก็จะพักไว้ข้างๆนะคะก็จะมาต่อในการทำขาหมูแล้วขั้นตอนแรกเลยนะคะเป้ก็จะใช้น้ำมันเนี่ยมาผัดกับน้ำตาลปี๊บจนกว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ยเป็นแบบคาราเมลไลซ์ให้มันเหมือนแบบคาราเมลก็ดูแล้วก็ทำตามแล้วกันเนาะทีเปิดไฟซึ่งขาหมูเนี่ยมันเป็นเมนูที่อร่อยที่เป้ชอบมากเลยแต่ว่ามันเป็นเมนูที่แบบมีการรอคอยค่อนข้างนานเพราะว่าเราต้องใช้เวลาตุ๋นนานหน่อยยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยนะคะว้าวน้ำตาลปี๊บเข้าไปปุ๊บขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ขาหมูเนี่ยมีสีแล้วก็หอมคาราเมลหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใส่น้ำมันใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำตาลเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันมันก็คาราเมลได้แต่ว่าเพื่อกันไหม้เนาะเพราะว่าเราก็จะตุ๋นเวลาค่อนข้างนานหลังจากที่น้ำตาลปี๊บนะคะเป็นคาราเมลนะคะก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะระหว่างนี้เป้ก็จะบอกทุกคนนิดนึงว่าเดี๋ยวเป้จะเทน้ำ3 เกลือลงไปผัด3 เกลือคืออะไรก็คือพริกไทยดำเม็ดผสมกับกระเทียมแล้วก็ผสมกับรากผักชีตำเข้าด้วยกันนะคะก็เรียกว่า3 เกลือเดี๋ยวเราก็จะนำ3 เกลือเนี้ยไปผัดมีกลิ่นค่อนข้างหอมนะคะแต่ว่าพริกไทยดำเนี่ยเป้จะนำไปคั่วก่อนก็จะทำให้กลิ่นพริกไทยเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเวลามันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะก็คือเป็นคาราเมลเนี่ยเป้ก็จะนำ3 เกลือลงไปผัดโอ้โหสุดมากต้องระวังไฟนิดนึงนะคะกลัวมันไหม้ก็เบาไฟลงได้เสร็จแล้วเนี่ยเต้ก็จะนำอบเชยแล้วก็ป่วยกั๊กสตาร์อันนี้เนี่ยลงไปผัดด้วยกันนะคะแต่ก่อนนั้นเนี่ยเต้นำมาคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อให้กลิ่นหอมขึ้นก็เทลงไปด้วยกันเลยแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วปุ๊บตอนนี้เราก็จะนำวัตถุดิบหลักของเราก็คือหนัก ก็คือขาหมูลงไปผัดด้วยกันนะคะเพื่อให้มีกลิ่นหอมก่อนที่เราจะเทโค้กลงไปโอเคเราไม่อยากตัดชิ้นเล็กเกินไปนะคะเพราะว่าเราจะใช้เวลาตุ๋นค่อนข้างนานถ้าชิ้นเล็กเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสุกเร็วไปหน่อยโอเคใส่ลงไปปุ๊บก็รีบคนนะคะผัดให้ทุกอย่างเนี่ยมันเคลือบสีหมูค่อนข้างผัดยากโอเคตอนนี้จะใส่โค้กลงไปแล้วนะคะโค้กออริจินอลนะคะเป้ยังไม่เคยใช้เป็นโค้กไดเอทเทโค้กจนกว่ามันท่วมหน้าของขาหมูนะคะหอมมากขอน้ำแข็งหน่อย เทจนกว่าโค้กท่วมขาหมูนะคะวันนี้เป้ใช้หม้อค่อนข้างใหญ่ก็จะใช้โค้กเยอะหน่อย
ทำไมชอบทำเมนูนี้เพราะว่าซื้อโค้กเสร็จแล้วโค้กที่เหลือก็เอามากินได้ใส่น้ำแข็งหน่อยค่ะ โอเคแล้วเราก็จะปล่อยให้มันเดือดนะคะเดือดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปิดไฟอ่อนแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ให้มันค่อยๆตุ๋นนะคะเพราะว่าจริงๆในโค้กเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำตาลซึ่งก็จะเคลือบสีทำให้ขาหมูดูน่ากินมากๆระหว่างเรารอขาหมูตุ๋นอยู่นะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยทำง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะมันจะมีรสชาติเผ็ดๆหวานๆนะคะแล้วก็มีเปรี้ยวๆนิดหน่อยงั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราก็จะละลายน้ำตาลในน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะใส่เกลือด้วยนะคะมาตัดรสชาติแล้วก็เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลละลายค่ะอย่างที่ไต้หวันนะคะเวลาเขาทานขาหมูเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยทานกับน้ำจิ้มก็คือทานความเค็มแล้วก็ความนุ่มของขาหมูอย่างเดียวแต่เหมือนคนไทยเนี่ยก็จะนิยมทานเผ็ดๆเหมือนติดรสชาติเผ็ดไปแล้วซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยส่วนตัวแล้วเป้ชอบทานมากเลยค่ะเพราะว่ามันอร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วยแค่ใส่เครื่องปรุงละลายผสมกันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้เครื่องปั่นด้วยการใส่กระเทียมแล้วก็พริกก็เสร็จแล้วค่ะว้าวรวดเร็วมากรวดเร็วทันใจตอนนี้เราก็จะนำมาปั่นกับกระเทียมที่เราหั่นสไลด์ไว้นะคะแล้วก็พริกเหลืองค่ะทันใจจริงๆตอนนี้ก็แค่ต้องรอขาหมูนะคะกลับมาดูขาหมูของเรานะคะหลังจาก1 ชั่วโมงที่เราตุ๋นมันไว้สีมันก็คือจะชัดเจนขึ้นเลยค่ะก็จะดำขึ้นมาหน่อยจากโค้กเนาะแล้วตอนนี้เราก็จะมาเช็คดูนะคะว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยมันได้อย่างที่เราอยากได้หรือยังเปื่อยพอหรือยังนะคะเพราะบางคนก็ไม่ชอบทานเปื่อยมากค่ะหลังจากที่มันคิดว่าโอเคแล้วเนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากได้น้ำพะโล้เยอะๆก็สามารถที่จะใส่น้ำเพิ่มได้ตอนนี้เราก็ปรุงรสค่ะแต่สำหรับเป้วันนี้นะคะเป้ชอบกลิ่นของโค้กก็เลยจะไม่ใส่น้ำเพิ่มนะคะแต่ตอนนี้ก็จะมาชิมรสเพื่อจะปรุงรสเพิ่มก็คือจะได้กลิ่นหวานของโค้กมากเลยนะคะตอนนี้ก็จะมาใส่พวกซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็เกลือนะคะสำหรับน้ำตาลกรวดนะคะเพื่อนๆที่ใส่น้ำเพิ่มก็สามารถที่จะใส่น้ำตาลกรวดเพิ่มได้มันก็จะยิ่งเคี่ยวยิ่งหวานค่ะแต่ตอนนี้กลิ่นโค้กของเป้เนี่ยคือหวานพอแล้ววันนี้เป้ก็จะไม่ใส่น้ำตาลกรวดนะคะแล้วเราก็จะมาใส่ไข่นะคะที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะใส่เป็นผักหรือวัตถุดิบอย่างอื่นก็ได้ค่ะก็จะใส่ไข่ลงไปไข่ที่ต้มสุกแล้วเพื่อให้มันสีเหมือนกันกับขาหมูนะคะแล้วเราก็จะเปิดฝาเคี่ยวนะคะจนกว่าเนื้อนุ่มแล้วก็เปื่อยอย่างที่เราต้องการแล้วก็สีสวยงามน้ำข้นใส่ไข่แล้วดูน่ากินมากเลยอะจริงๆขั้นตอนการทำขาหมูนะคะก็ไม่ได้ยากเลยหลักๆก็คือใช้เวลาเยอะๆในการตุ๋นแล้วก็ตุ๋นให้มันเปื่อยนะคะก็จะอร่อยมากตุ๋นตั้ง3 วันถ้ารอไหวก็ได้ตอนนี้ก็รอให้ไข่นะคะเป็นสีเดียวกันกับขาหมูแล้วก็ขาหมูเปื่อยก็โอเคแล้วตอนนี้ก็ปล่อยไฟเบานะคะเคี่ยวต่อค่ะแต่ว่าไม่ต้องปิดฝาแล้วนะคะ
ลี่ยนหมูที่มันหวานๆน่ะ